กองพี่โหน้ำใสเชียวไม่เห็นอ่างให้น้ำเลยไม่อาบช้างเลยน้ำมันใสเกินไปอ่ะไม่ไหวจำน้ำเลยโอ้ยถ่ายรูปเลยฟ้าถ่ายรูปซันเดย์อันนี้อยู่ที่ดาวคนเดียวแล้วนะซันเดย์ทำแบบเขาสิขย่าแบบเขาอ่ะเดี๋ยวมันทำเองเดี๋ยวช้างมันทำเองเขาทำเองเหรอเขาทำเองอุ้ยตัวนั้นนะเชียวอ่ะไม่พูดทุกคนบอกมือแล้วพูดก็ได้โรเจอร์พูดLadies and gentlemen, what we have here are two demonstrations at the same time. First demonstration are the elephant masters showing you the control which they have over their elephants. Second demonstration are our visitors demonstrating the truth of an old British army saying, never volunteer.